โดยส่วนตัวคือไม่ได้ชอบในการแสดงเพราะเรื่องนี้เราไม่มีความสุขกับการที่ไปอยู่ตรงนั้นเลยมึงไม่ใช่คนปกติคือมีปัญหาเรื่องแบบ mental นิดนึงใช่แอบ give up ไปแบบปีกว่าเลยทำไมนี่บทแบบนี้มาหาหนูสักทีแล้วหนูต้องทำยังไงเขาก็จะถามว่าแล้วเบลคิดว่าสิ่งที่เบลทำอ่ะมันแย่มากไหมปีหน้าอยากจะแบบออฟตัวเองคือเราแค่รู้สึกว่าแบบสุดท้ายชีวิตมันไม่ได้แค่งานกับเงินมันคือการที่เราออกไปเจอโลกกว้างออกไปเจอนั่นเจอนี่อะไรเงี้ยพี่รู้ไหมว่าเรื่องก้อยดาวอ่ะเปลี่ยนชีวิตหนูไปเลยขอฝากลูกๆทั้ง4ของฟังด้วยนะคะรายละเอียดสามารถดูได้ใน description เลยวันนี้ใส่ Alice Eat Mood ชุดเล่าให้ฟังสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รับฟังพอดแคสต์นะคะพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนเนี่ยมารับฟังมุมมองต่างๆของแขกรับเชิญเพราะเราเชื่อว่าแขกรับเชิญแต่ละท่านเนี่ยก็เจอเรื่องราวมาแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็มีมุมมองต่อเรื่องราวต่างๆเนี่ยแตกต่างกันซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้บอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้มารับฟังกันเท่าไหร่ถึงแม้เราจะรู้จักกันมานานนะคะจริงจะแย่งกันพูดซะมากกว่าจริงแต่วันนี้เนี่ยเราจะมารับฟังแขกรับเชิญคนนี้กันนะคะซึ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการเนี่ยมานานเก่ากึกนำหน้ามาแล้ว10 ปีคือยุคนี้มันเป็นยุคแบบ girls love ใช่ไหมในยุคนั้นเนี่ยก้อยดาวถ้าพูดชื่อเนี้ยทุกคนจะต้องรู้จักวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกับเขากันค่ะคุณเบลเคมิสลาค่ะสวัสดีค่ะฮัลโหลทุกคนทุกกล้องในนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเบลสวัสดีค่ะขอบคุณที่มานะคะขอบคุณที่ชวนให้มารายการเหมือนกันนะคะยินดีค่ะ แต่ว่าอย่างที่ฟังบอกจริงๆแหละว่าเวลาเราเจอกันอะเราไม่ค่อยได้พูดเรื่องที่มีสาระกันขนาดนั้นหรือว่าดีฟทอล์กกันขนาดนั้นเหมือนเจอกันก็จะแวดก็จะมีบางครั้งที่เหมือนว่ามีมาปรึกษากันเล็กน้อยแต่ว่าก็จะแบบว่าไม่ได้ลงลึกหรืออะไรเนาะถูกต้องซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเบลมาปรึกษาฟังใช่จะชอบไลน์ไปหาล่าสุดไลน์ไปขออะไรสักอย่างมันบอกว่ามึงเป็นอะไรอีกแล้วอ๋อไม่ล่าสุดใช่มึงเป็นอะไรอีกแต่สุดท้ายก็ให้คอนแทคมาถูกต้องก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงนะคะอัปเดตด้วยค่ะได้ถ้าถามว่าเอาจริงๆก็คือไม่ค่อยได้นั่งคุยกับเบลช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราแบบค่อนข้างที่จะดาวกับตัวเองเว้ยเราทำงานเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราอะจัดการตัวเองไม่ได้เหมือนในทุกๆวันหรือว่าในทุกๆวีคอะเราแบบไม่ได้มีเวลาได้พักขนาดนั้นอะถึงแม้ว่าจะมีอะแต่สมองมันรันตลอดเวลาถึงแม้ว่างานเรามันอาจจะแบบไม่ได้แพ็คขนาดแบบทุกวันวันละ 2-3 งานแต่ว่าเหมือนแบบว่าข้างในร่างกายเราอะมันเหมือนจัดการอะไรบางอย่างไม่ได้เว้ยมันเลยทำให้เราแบบเหนื่อยง่ายกว่าปกติช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่าพยายามที่จะเซฟพลังงานตัวเองพยายามแบบว่าฟังหัวเราเยอะๆฟังความคิดเราเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากการที่เบลเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เองคนเดียวด้วยมันเลยเหมือนแบบว่าเหมือนเสียงในหัวมันดังกว่าปกติอะพอเราอยู่คนเดียวอะเหมือนมันไม่ได้มีเสียงรบกวนจากข้างนอกแล้วอะมันเลยทำให้เหมือนแบบแอบจะฟุ้งนิดนึงแอบจะฟุ้งแล้วก็แอบจะหลุดโฟกัสในสิ่งที่มันควรจะเป็นแต่ยังดีที่ยังรู้สึกแบบยังรู้ตัวว่าแบบโอเคเรากำลังแบบแย่อยู่นะเราก็เลยพยายามต้องรีคอเวอร์กูก็เลยไลน์ไปถามมึงเรื่องนั้นใช่เกตซึ่งเบลต้องบอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่คนเดียวก็คือปกติก่อนหน้านี้คืออยู่กับที่บ้านมาโดยตลอดใช่ไหมใช่จุดอะไรที่อยู่แบบอยากออกมาอยู่คนเดียวแล้วในตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นตอนที่เบลอะได้มีโอกาสไปอังกฤษตอนนั้นไปทำงานด้วยแล้วก็อยู่เองด้วยซึ่งมันก็เป็นเวลาแป๊บเดียวไม่ได้นานประมาณอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเราชอบการที่เราได้จัดแจงอะไรด้วยตัวเองอะทำอะไรเองเหมือนแบบไปไหนมาไหนเองโดยที่ไม่ต้องมีใครสั่งเพราะถ้าเราอยู่บ้านอะเหมือนเราก็จะเป็นเหมือนทุกคนก็ยังเห็นเราเป็นเด็กน้อยอยู่ในบ้านอยู่ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยมีภาวะที่เรารู้สึกเฮ้ยเราอยากแบบจัดการอะไรทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ยพอกลับมาปุ๊บหาที่ภายใน10 วันเว้ยหาอพาร์ตเมนต์ภายใน10 วันก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ spontaneous มากๆตอนนี้ก็ยังงงอยู่เลยว่าแบบว่าเราอยากออกไปอยู่เบอร์นั้นได้หรอวะอะไรเงี้ยแต่หมายถึงคือเบลว่ามันก็เป็นอีกสเต็ปนึงในการที่เราจะต้องโตขึ้นแหละหมายถึงเรารู้สึกว่าการอยู่บ้านสำหรับเราอะนะ
มันไม่ทำให้เราโตขึ้นอะเราอยากแบบไปเจอเราอยากไปแบบเผชิญอะไรด้วยตัวของเราเองอย่างที่เราก็เคยถามฟังว่าเราที่เราเคยคุยกันแต่ปีที่แล้วว่าหน้ามาอยู่คนเดียวเหมือนกันเนาะอยากมาอยู่คนเดียวเงียบๆเหมือนกันแล้วฟังก็บอกว่าแบบมาเลยดีมาก ดีมากมันดีมากในเชิงของแบบว่าความคิดสร้างสรรค์หรือที่อะไรมันเงียบขึ้นไม่มีใครมารบกวนอะไรเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากมีสเปซเป็นของตัวเองเหมือนกันไอซีแล้วเป็นเหมือนที่คิดปะพอย้ายออกมาแรกๆก็เป็นแต่พอช่วงที่มันไม่มีอะไรทำอ่ะมันจะฟุ้งพอมันอยู่คนเดียวอ่ะเวลาเราอยู่คนเดียวความคิดมันจะดังกว่าเสมออ่ะมันจะดังมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องแบบพยายามแบบหาอะไรทำในทุกๆวันสมมติว่าวันนี้เราไม่มีงานแล้วก็ลองแบบคิดดูถ่าย Pinterest ไปว่าหรือว่าเราหาอะไรถ่ายเล่นๆเก็บไว้ดีไหมแล้วก็ลงเล่นๆอะไรเงี้ยหรือว่าไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ความคิดที่มันแบบดังในหัวของเธอตอนเนี้ยคือมันเป็นเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเราว่าเราแบบแอบกดดันตัวเองไปนิดนึงอ่ะในช่วงวัยเนี้ยเพราะเรารู้สึกว่าบางทีเราแอบจะเผลอไปเปรียบเทียบกับคนรอบข้างเพราะว่าในวัยนี้เราจะต้องมี1 2 3 4 5อะไรเงี้ยซึ่งพอเราคิดอย่างนั้นอ่ะเราก็รู้ตัวนะว่าเราไม่ควรจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่ามันคือชีวิตใครมันคือชีวิตมันอ่ะมันคือทุกคนไม่ได้เริ่มจากศูนย์มาเท่ากันอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าพอบางทีเหมือนแบบมันชนะสมองมันชนะจิตใจเราไม่ได้ความคิดเราอ่ะเก็ตใช่เราก็เลยแบบจะพยายามแบบลดโซเชียลมีเดียน้อยลงในการดูอะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะเหมือนแบบเผลอเปรียบเทียบเสร็จแล้วก็พยายามจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองพยายามเขียนแปลว่าการเขียนเป็นอะไรที่แบบเวิร์กมากเลยเว้ยคือมีวันนึงเรารู้สึกแบบโหเราแย่มากเลยเราก็เลยเขียนความรู้สึกวันนี้สิ่งที่เราเจอว่าเรารู้สึกยังไงอะแล้วมันเหมือนแบบทุกครั้งที่เราเขียนลงไปอะมันเหมือนระบายออกมาเป็นคำอ่ะแล้วพอเขียนเสร็จปุ๊บอ่ะคือมันดีขึ้นเลยอ่ะหลังจากนั้นก็เลยพยายามเขียนทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองอะไรเงี้ยเก็ตแต่เนี้ยคือในมุมคนภายนอกใช่ป่ะก็รู้สึกว่าแล้วเราเชื่อว่าแบบหลายๆคนก็น่าจะมองเบลแบบจริงๆเบลดูมีชีวิตที่แฮปปี้อ่ะเธอมีหมาเธอมีแบบหมายถึงว่านึกออกว่าการงานมีแบบความสวยหรือแบบใดๆดูชีวิตก็แฮปปี้ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบเรามองตัวเองแบบนั้นไหมหรือว่าอะไรที่รู้สึกว่าทำไมเรายังเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราว่ามันคือภาวะที่เราเอาอายุเราไปตั้งมากกว่าเหมือนเนี่ยปีนี้เราเพิ่ง30แก่มากเลยอะอย่าเพิ่งเดี๋ยวตามไปปีนี้เราเพิ่ง30ใช่ปะแล้วเราก็แค่แบบในวัยเนี้ยมันจะต้องมีเงินเก็บเท่านี้ไหมมันต้องมีบ้านแล้วไหมมันจะต้องแบบแต่งงานแล้วไหมคือเรายังไม่มีอะไรใกล้เคียงพวกนี้เลยอะไรเงี้ยเราก็แค่ใช้ชีวิตของเรามีความสุขของเราแต่คนรอบข้างเราอย่างผู้จัดการเราพี่ตุ้ยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอย่าไปคิดถึงอนาคตมากจนเกินไปให้คิดถึงปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยถือไมค์อยู่รายการกับฟรังก็แค่รู้ว่าเราอยู่รายการรับฟังกับฟรังอย่าเพิ่งแบบคิดถึงอนาคตอะไรเงี้ยคือพยายามมีความสุขในทุกๆวันความสุขเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เลยครั้งหนึ่งเว้ยมีคืนนึงคือนอน4 ทุ่มเพราะอีกวันนึงตั้งใจจะตื่นไปวิ่งซึ่งก็นัดกับพี่อีก2 คนไว้แล้วเราก็ตื่นเสร็จแล้วตื่นมาพบข้อความว่าพี่เขาเทถ้าใจนึงเรารู้สึกแบบก็ดีเหมือนกันเนาะได้นอนต่ออะไรเงี้ยแต่อีกใจนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายอุตส่าห์นอนตั้ง4 ทุ่มแล้วอุตส่าห์ตื่นมาแบบเฟรชอากาศก็ดีแบบนี้จะไม่ไปวิ่งจริงๆหรอก็เลยตัดสินใจออกไปวิ่งคนเดียววิ่งจากคอนโดไปที่สวนเบญแล้วก็วิ่งได้ประมาณแบบ 5-6 โลอะไรเงี้ยพอหลังจากกลับมาใช่ปะคือรู้สึกเหมือนแบบเรา achieve ไปอย่างนึงละในเช้าวันนี้เหมือนเราก็เลยเข้าใจว่าความสุขเล็กๆน้อยๆมันคือแบบนี้นี่เองก็เลยพยายามจะหาความสุขเล็กๆน้อยๆแบบนี้ในทุกๆวันด้วยการ achieve อะไรบางอย่างแล้วมันจำเป็นต้องมาจากการ achieve อะไรบางอย่างปะความสุขเล็กๆน้อยๆเราว่าไม่เราว่าถ้าได้กินของอร่อยๆหรือว่าได้พาตัวเองไปอยู่ตรงที่เราอยากจะไปอะไรเงี้ยเราว่าก็อาจจะมีความสุขแหละอยู่อย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วปะอยู่กับมึงก็โคตรมีความสุขเลยแต่อย่าอยู่บ่อยมันเหนื่อยแต่หมายถึงว่าจริงแต่หมายถึงว่า
ที่เธอพูดมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะหมายถึงว่ารู้สึกว่าจริงๆแค่วันเนี้ยเราแฮปปี้มันก็จบแล้วอะหรือแบบแค่โมเมนต์นี้มันแฮปปี้มันก็จบแล้วอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแบบพรุ่งนี้มะรืนนี้จะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมไม่เราช่วงนี้แบบว่าโอเคนอกจากเหนือจากการที่แบบออกมาอยู่คนเดียวแล้วมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเธอบ้างในวัย30ตอนนี้คือแบบงานทำอะไรอยู่บ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะช่วงนี้ก็มีที่ออนแอร์อยู่ซีรีส์เรื่องแคลร์เบลข้างรักนักโทษเห็นอยู่ใช่ใช่ฉันเล่นเป็นตัวร้ายก็เดี๋ยวเล่าเป็นแบบว่ารีแคปรีแคปละกันก็เป็นซีรีส์ที่พี่เต๋ออ่ะชวนไปเล่นตอนแรกก็อ่านบทแล้วแบบแม่งน่าสนใจดีว่ะมันดูแบบว่าเป็นบทที่เราไม่เคยเล่นแบบว่าหลายๆหน่อยอ่ะเราไม่เคยเล่นไลฟ์มาก่อนในชีวิตเลยอะไรเงี้ยแล้วพออ่านก็รู้สึกว่าไปสิไปเล่นกันอะไรเงี้ยตอนที่อ่านในบทเฉยๆอ่ะมันก็ลายนะมันก็แบบว่าสมมติว่านางเอกมันแพ้กุ้งเราก็เอาผงกุ้งอ่ะใส่ให้นางเอกมันกินแต่ก็ร้ายแหละใส่ให้นางเอกมันกินอะไรเงี้ยนางเอกมันก็แพ้มีโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ดูร้ายแต่พอมาเล่นจริงๆอ่ะเหมือนแอดออนภาพวิชั่นมันแบบเยอะแล้วมันอ่ะเราพุ่มกับคือเก็ตเรามากๆอ่ะหมายถึงแบบว่าเขาพยายามจะอินพุตตัวเก๋อ่ะให้เราเข้าใจมากที่สุดอ่ะแล้วเราเอนจอยอ่ะเรามันกับคาแรคเตอร์นี้มากเลยอ่ะคือคาแรคเตอร์นี้มันเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบมึงไม่ใช่คนปกติอ่ะคือมีปัญหาเรื่องแบบmental นิดนึงใช่คือเก๋อ่ะเขาโดนเป็นแพ้รับบาปอยู่ในคุกจากคดีแชร์ลูกโซ่เหมือนเขาแชร์ลูกโซ่กับเพื่อนๆใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าโดนคนเดียวแล้วเขาก็ยอมเข้าคุกเพื่อแลกกับการที่เพื่อนอ่ะจะแบ่งเงินให้มันทุกเดือนแต่ว่ามึงต้องเข้าคุกอะไรประมาณนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบตัวละครเนี้ยมันสนุกอ่ะคือมันดูไม่ได้เหมือนมนุษย์คนอื่นทั่วไปอ่ะมันมีความที่แบบคิดเล็กคิดน้อยรักมากก็จะรักมากเกลียดมากก็จะเกลียดมากจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีแบบรู้ผิดรู้ชอบอ่ะรู้ผิดชอบชั่วดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่จะไม่ค่อยตรงนั้นเท่าไหร่แล้วพอเล่นมันก็รู้สึกแบบมันอ่ะมันสะใจก็เลยถ้าสมมติมีโอกาสก็กลับไปดูได้นะคะไปดูได้นะคะดูได้ขอแตะเรื่องซีรีส์เรื่องล่าสุดนิดนึงก็คือเป็นซีรีส์แคลร์เบลถูกปะซึ่งเรื่องนี้มันก็โอเคอย่างที่บอกว่าเธอแบบว่าเป็นเกิร์ลเลิฟรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามุมมองของเธอต่อแบบซีรีส์เกิร์ลเลิฟอะในยุคนั้นแบบคนดูหรือแบบอะไรเปลี่ยนแปลงไปกับตอนนี้แม้ในยุคนี้ที่แบบซีรีส์มันค่อนข้างแบบโอเคเป็นที่รู้จักมากขึ้นว่าเกิร์ลเลิฟคืออะไรอะไรเงี้ยมุมมองทั้งแบบในมุมคนแสดงแล้วก็ฟีดแบ็กจากคนภายนอกต่างปะในมุมการแสดง GL อ่ะเรารู้สึกว่าเหมือนเดิมแหละมันก็คือความสัมพันธ์ของแบบผู้หญิง2คนแต่ว่าในมุมคนดูอ่ะเรารู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากคืออย่างยุคตอนนี้เราว่าคนแบบออกมาคัมเอาท์เยอะขึ้นจากที่เห็นว่าทุกคนแบบว่า GL ทั่วบ้านทั่วเมืองรู้สึกดีนะรู้สึกดีใจนะเราเคยไปอีเวนต์อันนึงมาแล้วก็มีน้องคนนึงอ่ะมาบอกว่าพี่รู้ไหมว่าเรื่องก้อยดาวอ่ะเปลี่ยนชีวิตหนูไปเลยเหมือนมันทำให้แบบว่าหนูกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะออกมาคัมเอาท์อ่ะกูแบบโหดีใจด้วยจริงๆที่เราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในการที่เขากล้าที่จะมาออกมาแบบคัมเอาท์อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจกับก้อยดาวมากๆเลยนะหมายถึงพอเราเห็น GL มันเติบโตมาได้ถึงในยุคทุกวันเนี้ยมันยังเคยมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่เรียกว่าก้อยดาวอยู่ที่มันแบบว่าประจุออกมาเป็นแบบว่า GL ในทุกวันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกเหมือนแบบดีใจที่คนยังจำเราได้กับบทบาทนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยส่วนคนดูอ่ะคือมันก็แตกต่างตรงที่ว่ายุคเนี้ยโซเชียลมันเยอะขึ้นมันก็มีความเหมือนแบบกระแสมันจะมาไวกว่าสมัยก่อนมันจะมีแค่ทีวีเนาะอันนี้มันก็จะแบบว่ามี TikTok มีอะไรมีคลิปสั้นแล้วเขาตัดกันเร็วมากอ่ะขนาดเราไม่ใช่ตัวเด่นเขาก็ยังเอาตัดเราแบบสร้างเรื่องอ่ะแบบเป็นแบบแฟนคลับเอดิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบสนุกดีเรารู้สึกว่าครีเอทีฟมากแล้วเราก็ชอบเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็น GL ก็สนุกสนานนะถ้ามีโอกาสก็อยากลองกลับมาเล่นอยู่เหมือนกันอย่างเรื่องเนี้ยคือมีเด็กใหม่ๆเยอะใช่ไหมเด็กที่อายุน้อยกว่าเราเป็นไงบ้างกับการทำงานกับเด็กแบบ Gen Z หรือเด็กยุคใหม่สนุกนะ
มันเหมือนแบบว่าเพิ่มไฟให้เรามากๆเหมือนกันอ่ะแล้วทั้งกองถ่ายอ่ะคือมันเด็กหมดเลยอ่ะแบบตากล้องผู้กำกับโปรดิวเซอร์เด็กกว่าเราหมดเลยอ่ะแล้วก็นักแสดงด้วยแต่ว่านักแสดงก็จะเป็นคนที่โตกว่าเราเท่าเราอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างแบบคนที่เราเข้าด้วยบ่อยๆก็คือแป้งจีน้องก็คือ18โหเด็กมากอะ18ห่างกับเรา10 ปีอ่ะแต่ว่าก็เป็น18ที่คุยรู้เรื่องแชร์อะไรเข้าใจรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้สึกว่าเด็กๆพวกนี้มันมีไฟแล้วมันแบบเวลามันมากองอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยพี่เบลแบบเหมือนเราสมัยเด็กๆป่ะใช่เราสมัยเด็กๆอ่ะแล้วพวกนี้คือแบบคนเบื้องหลังด้วยอ่ะเก่งอ่ะไออย่างนี้ก็เด็กๆกันหมดเลยคือเราก็รู้สึกว่าเด็กๆสมัยนี้มันไวอ่ะเราก็เลยชอบแบบทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เว้ยเพราะว่าเหมือนแบบมีอะไรใหม่ๆก็มาบอกให้ฟังด้วยดีว่ามันมีอะไรบ้างเราจะได้แบบโตทันคือเราไม่อยากแบบว่าโตเป็นผู้ใหญ่ที่โตตามวัยอ่ะเราอยากจะ keep in touch กับแบบสิ่งที่แบบเด็กๆเขาเสพด้วยอ่ะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ถูกปะแล้วถ้าเราอายุมากไปกว่านี้เราก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะรับบทแม่แล้วอ่ะแต่เราก็อยากในอนาคตแต่เราก็อยากรู้ว่าเด็กสมัยนี้มันคิดอะไรทำอะไรเพราะเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าแบบโตตามวัยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบเป็นเด็ก14อยู่ใช่เวลาแบบน้องเขามีอะไรแอปเลยใหม่คือเราก็ต้องรีบเรียนรู้นะจริงๆแล้ว enjoy ไหมกับการเล่นอันนี้คือว่าเป็น Girl Love รอบที่2ป่ะจากฮอร์โมนใช่เล่นใน Girl Love ก็จริงแต่ว่าแบบไม่ได้มีคู่อะไรกับเขาแต่ว่าก็ไปเล่นใน Girl Love นี่แหละใช่ไอซีแล้วแบบไม่แน่ใจว่าอย่างตอนเนี้ยคือเธอก็อยู่ในวงการมาแบบ10 ปีแล้วใช่ไหมมุมมองกับเรื่องการแสดงอะเปลี่ยนไปไหมตั้งแต่สมัยแบบฮอร์โมนใสๆจนมาถึงตอนเนี้ยมีมุมมองกับสิ่งนี้ยังไงบ้างเอาจริงเปลี่ยนไปเยอะมากเธอให้ไล่ตั้งแต่ตอนฮอร์โมนอะเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้จักการแสดงขนาดนั้นหมายถึงแค่ฟีลว่าเขาให้เราไปเล่นอะเราก็ไปเล่นแค่ไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้ว่าวงการบันเทิงเป็นยังไงนักแสดงเป็นยังไงการแสดงที่ดีต้องเป็นยังไงก็แค่ไปอะไรเงี้ยแล้วดันโชคดีว่าซีรีส์ที่เล่นมันก็เหมือนแบบว่ามีชื่อเสียงมากขึ้นทำให้เราแบบว่าได้มีงานหลากหลายมากขึ้นแล้วก็ณตอนนั้นน่ะมันก็มันมีการเปิดพวกซีรีส์ละครเยอะกว่าช่วงนี้แล้วเราก็ไม่ได้ฟิลเตอร์การรับแสดงขนาดนั้นน่ะเพราะว่าคืออาจจะเพราะเราเด็กด้วยอ่ะเราเลยไม่กล้าที่จะเลือกเราก็เลยโอเคก็รับหมดค่ะจนเราไม่รู้ว่าเรื่องแบบไหนที่เราชอบเล่นเรื่องแบบไหนที่เราอยากจะทุ่มเทให้มันนะมันเลยยังแบบไม่ได้รู้จักการแสดงที่ดีขนาดนั้นนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เจอเรื่องที่เหมือนแบบทำให้เราแบบ all in อะไรเงี้ยใช้เวลาสักพักอะกว่าจะเหมือนแบบว่ากลับมาอินการแสดงอีกรอบหนึ่งก็คือตอนที่เล่น Netflix Ready Set Love วันนี้น่ารักใช่มันจะมีอีกเรื่องนึงก่อนเรื่อง Remember You เรื่องนั้นก็คือเจอพี่การผู้กำกับพี่การศิวโรจน์พี่การคือแบบน่ารักมากคือเหมือนก่อนอันนี้เราไม่ได้เล่นเป็นแบบว่าตัวหลักอ่ะเราก็จะเล่นเป็นตัว2 ตัว 3เพราะฉะนั้นคือเราก็จะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับหรือแบบแชร์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรื่อง Remember You เราได้เป็นตัวหลักมันก็เลยต้องแชร์กับผู้กำกับเยอะอะไรเงี้ยพอได้แชร์กันแล้วเขาก็บอกสิ่งที่เขาชอบกับไม่ชอบในการแสดงของเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สอนเราก็เลยแบบโหดีว่ะกูอยากเล่นกับผู้กำกับแบบนี้อีกอ่ะอยากเจอผู้กำกับที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยดีแล้วพี่เบลดีแล้วแบบดีมากแต่ว่าแบบพี่ว่าแบบนั้นแบบนี้นะมันคือการแชร์กันมันคือคนที่เหมือนแบบว่าแชร์ประสบการณ์ร่วมของเรื่องนั้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบจุดตรงนั้นแหละประกายมันเริ่มกลับมานิดนึงนะแล้วก็ได้มีโอกาสไปเล่นเรื่อง Ready Set Love ของ Netflix ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้ร่วมงานกับ Netflix ด้วยก็ไปเจอผู้กำกับพี่เสือก็คือน่ารักกับเรามากๆแล้วยิ่งพอเราแบบว่าเป็นตัวหลักอ่ะเหมือนเรารู้สึกว่าโหเฮียมันคือ Netflix หนังแม่งแบบต้องนู่นนั่นเราแบบทุ่มเทเรา all in เราแบบตั้งใจมากแล้วก็บทคือมันรู้สึกว่าแบบเราอยากเล่นเราอยากทำให้มันดีด้วยอ่ะแล้วยิ่งเราไปเจอโปรดักชันที่ดีผู้กำกับที่ดีที่คอยซัพพอร์ตที่คอยแนะแนวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกแบบโอเคกูต้องทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดมันเลยเหมือนแบบจุดตอนนั้นเราว่าเรื่องนั้นอะทำให้เรากลับมา
จุดไฟในการแสดงเยอะเยอะมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็แอบ struggle กับการรับงานแสดงเหมือนกันหมายถึงเราว่าเราร้องไห้บ่อยมากกับเรื่องเนี้ยส่วนใหญ่เราก็จะร้องไห้กับครูบิวเว้ยมันแบบเฮ้ยทำไมนี่บทแบบนี้มาหาหนูสักทีแล้วหนูต้องทำยังไงแล้วหนูต้องแบบว่าลงโซเชียลยังไงให้ผู้กำกับคนนั้นคนนี้เห็นน่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรอย่างนี้แหละพอพูดเรื่องการที่เราจะได้หนังได้ซีรีส์ได้อะไรอ่ะมันไม่รู้เลยอ่ะว่าเราจะถูกคัดเลือกจากอะไรตรงไหนหรือจุดไหนที่เราอยู่ในวงการนึกออกปะ จริงซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่โดยส่วนตัวคือไม่ได้ชอบในการแสดงเพราะเรื่องนี้อ่ะมันเป็นโอกาสที่เข้ามาแต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถควบคุมได้เลยว่าเราถึงแม้ว่าเราจะเก่งจะพร้อมจะทำตัวเองดีขนาดไหนอ่ะไม่รู้เลยว่าเราจะได้รับโอกาสเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเพนพอยต์แต่ไม่แน่ใจว่าที่เธอหาคำตอบอะสรุปได้คำตอบปะว่าต้องทำยังไงเขาถึงจะเลือกเราหรือเราได้รับโอกาสดีๆในตรงเนี้ยเราอะเป็นตัวเองดีแล้วเป็นตัวเองที่สุดทำทุกวันให้ดีที่สุดทำงานในสไตล์ที่เราต้องการแล้วก็คิปแพชชั่นคิปไฟเนี้ยไปเรื่อยในตัวแต่ว่าในระหว่างเนี้ยก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นด้วยอย่าแบบโฟกัสแค่งานแสดงอย่างเดียวอันนี้คือสิ่งที่เราคิดเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนแบบว่าถ้าเราโฟกัสแต่งานแสดงแบบทั้งวันทั้งคืนอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนโดยที่เหมือนสมมติว่ามันยังไม่มีโปรเจกต์อะไรเลยอะมันจะทำให้เราเหมือนแบบรอคอยกับสิ่งที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมามันจะทำให้เรารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เรารักอ่ะเราก็เลยพยายามหาอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบทำมาเป็นตัวเสริมในระหว่างที่เรายังไม่มีงานแสดงเพราะเรากลัวว่าถ้าเราแบบบั่นทอนจากการแสดงอ่ะเราจะรู้สึกไม่รักมันแล้วเราอยากให้มันเป็นงานเซฟโซนของเราที่ได้ทำงานอาร์ตได้ทำงานครีเอทีฟอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเรารู้สึกว่าเราต้องมีแบบ2จ็อบควบคู่ไปด้วยไอซีแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีแบบว่าทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยเพื่อให้เราแบบไม่เบิร์นเอาท์กับแบบงานแสดงอะไรเงี้ยสิ่งที่ทำอยู่เพิ่มเติมคืออะไรคะตอนนี้ช่วงเนี้ยอยากจะมาทำพวกอินฟลูเยอะขึ้นแบบว่ารับพวกงานรีวิวคือมันรับอยู่แล้วแหละปกติแต่ว่ารู้สึกว่าเราอยากทำคอนเทนต์ให้มันดีกว่าเดิมคอนเทนต์ชีวิตประจำวันที่แบบยังไม่ต้องมีลูกค้าก็ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่างานอินฟลูก็เป็นอะไรที่แบบสนุกดีเข้ากับเราดีอะไรเงี้ยไอซีความเป็นนักแสดงกับความเป็นอินฟลูในมุมของเบลอะมันต่างกันยังไงจริงๆเราว่ามันคล้ายๆกันเพราะว่ามันคือต้องทำงานครีเอทีฟทั้งคู่เหมือนกันอย่างงานแสดงอ่ะมันก็คือต้องครีเอทีฟในการแบบทำบทสมมุติเราได้บทนึงมาเราต้องให้คาแรคเตอร์นี้เป็นอะไรแบบไหนได้บ้างเราก็รู้สึกว่าอันนั้นก็เป็นงานอาร์ตของการแสดงเหมือนกันส่วนงานอินฟลูอ่ะสมมติว่าเราได้โปรดักต์อันนึงมาแล้วเราจะครีเอทโปรดักต์เนี้ยให้มันแตกต่างจากคนอื่นยังไงหรือให้ตามบรีฟของลูกค้ายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าฟิสิคอลี่มันอาจจะใช้ไม่เหมือนกันอย่างการแสดงมาต้องแบบอ่านบทนั่งสมาธิแล้วก็จำบทหรือว่าต้องเวิร์กช็อปการแสดงเรียนการแสดงแต่อย่างของอินฟลูอ่ะมันคือได้รับโปรเจกต์มาคิดสตอรี่บอร์ดทำถ่ายจบอะไรอย่างเงี้ยคือเราว่าสำหรับเรารู้สึกว่างานแสดงก็แอบค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ใช้เวลามากกว่าไอซีแล้วนอกเหนือจากแบบอินฟลูอะไรเงี้ยเห็นแบบมีทำธุรกิจด้วยใช่ไหมอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบอยู่อยากทำธุรกิจอะเบลก็ไม่มีเงินไงก็เลยทำธุรกิจแล้วทำแล้วมันได้เงินไหมไม่ได้จะพูดธุรกิจเลยใช่ปะคือเอาจริงเราเป็นคนที่แบบว่าชอบคิดที่อยากจะทำนั่นทำนี่เหมือนเราก็ชอบปรึกษาฟังแต่ว่าทุกครั้งที่ทำออกมาทำไมแม่งแบบว่าไม่สามารถทำให้มันแบบปังได้สักอันอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีหัว business ขนาดนั้นแล้วเราก็แบบไม่ได้มีทีมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราชอบนะเราชอบคิดโปรเจกต์เราชอบคิดอะไรเราคิดว่าเราเป็นคนที่แบบ execute มันออกมาไม่เก่งอะเก่งเธอทำได้เบลหมายถึงว่าจริงๆหมายถึงว่าเธอแค่แบบนี่แหละตั้งใจหาทีมตั้งใจใช่จริงๆก็คือธุรกิจที่พูดถึงอะเผื่อคลิปนี้มันจะทำให้มันแบบโอเคตอนนี้เบลทำกระเป๋าเป้สำหรับน้องหมาอยู่นะคะแบรนด์ชื่อคาพาวเดี๋ยวจะติดรูปให้ดูน่ารักมากน่ารักมากเพราะว่าเบลเลี้ยงหมาใช่เราเลี้ยงหมาแล้วหมาเราก็น่ารักมากเราก็เลยแบบเอาโปรดักต์อะไรให้มันเป็น CEO ดีวะ มันเริ่มต้นจากที่ว่าเราไปซื้อกระเป๋าเป้ยี่ห้อนึงมาจากอเมริกาใช่ปะแล้วเราก็นั่งมอไซค์นั่งซ้อนมอไซค์แล้วก็มาเราอยู่ข้างหน้า
แล้วเราก็ให้มันใส่แว่นเหมือนแว่นเวลาคนขี่มอเตอร์ไซค์ใส่แว่นอ่ะกันลมอ่ะแล้วเราก็เหมือนแบบฟลิปกล้องมาแล้วเป็นเพลงแบบโคดริงโคซิงโคแซดอะไรเงี้ยแล้วมันไวรัลมากเว้ยคือแล้วหน้ามันตลกอ่ะโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อๆแต่ไฟพื้นผ้า แล้วคือคนดูแบบเยอะมากคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปที่ทำให้กะเพราอ่ะดังไปเลยตอนนี้กะเพราเป็นดารานะเอาจริงๆคนดูคลิปกะเพราเยอะกว่าเบลอีกคลิปนั้นเราก็แบบโอ้โหคนมันก็คงอยากจะแบบว่าพาหมามันไปเที่ยวหลายๆที่เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็แบรนด์ไทยมันยังไม่มีใครทำกระเป๋าเป้เราก็เลยลองทำเลยก็หาโรงงานหาไปสักพักทำแบรนดิ้งปุ๊บโอ้ยโรงงานนี้แม่งทำไม่ได้ไปเอามาจากจีนมาลองทำก็ไม่ได้อยู่ดีสื่อสารกันยากผ้าที่อยากได้มันก็ไม่ใช่เพราะมันต้องรับน้ำหนักได้หมาในระดับหนึ่งอ่ะนึกออกปะแอบกิฟต์อัพไปแบบปีกว่าเลยอ่ะคือพอสกับการทำอันนั้นไปเลยเพราะว่าช่วงนั้นก็คือมีถ่ายซีรีส์ด้วยเสร็จแล้วมันมีช่วงที่เริ่มว่างขึ้นแหละก็เลยคิดว่าแบบเอากลับมาทำดีไหมวะไปลองหาอีกสักคนนึงช่วยอะไรเงี้ยก็ไปเจอน้องคนนึงที่เขาแบบช่วยดีไซน์กระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ดันแบบรู้จักโรงงานที่ทำกระเป๋าเป้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็คุยแล้วแบบพอมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่ะเอ้ยมันทำได้นี่หว่ามันใส่ได้จริงๆมันน่ารักจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบว่าดีใจละก็เลย develop ต่ออีกสักพักหนึ่งจนได้มันออกมาเป็นกระเป๋าเป้สำหรับน้องหมาแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็อยากจะทำอุปกรณ์สำหรับหมาไปเรื่อยๆคือเรารู้สึกว่าเรารักหมาแล้วเราอยากทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับหมาอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแบบเพชรอินดัสทรีตอนนี้มันแบบมันโตมากนะใช่ใช่จริงๆรู้สึกว่าถ้าทำดีๆมันน่าจะไปได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเธอได้เรียนรู้อะไรจากการแบบทำธุรกิจบ้างอะไรเงี้ยก็คือจริงๆหลักๆเธอทำจากความชอบเนาะเพราะว่าเธอรักหมาตั้งแต่แบบทำมาถึงตอนเนี้ยรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่ยังอยากจะทำให้แบบดีขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยน่าจะเรียนรู้เรื่องละเอียดมากขึ้นเราว่าก่อนอันนี้เราไม่ใช่คนละเอียดขนาดนั้นนะแต่พอต้องมาทำงานกับคนมากกว่า2คนและกระเป๋าที่มันมีรายละเอียดเยอะเซ็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องแบบว่าละเอียดมากขึ้นมันเลยทำให้เราเป็นคนที่แบบละเอียดมองอีกสัก 2-3 รอบเพราะก่อนอันนี้ก็จะเป็นคนแบบมองไวๆทำอะไรไวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการได้มานั่งทำแบบนี้มันก็ดีต่อเราที่ว่าเราก็เป็นคนละเอียดมากขึ้นไม่ได้แค่ในเรื่องของธุรกิจแต่กับทุกเรื่องในชีวิตประจำวันเราอะไรเงี้ยสุดยอดมากไปต่อคาเพาไปต่อคาเพานะคะใครมีหมาก็อย่าลืมไปซัพพอร์ตด้วยหมาสั้นเข้าได้หมาขายาวอาจจะยังไม่ได้นะคะก็คือที่พูดมาทั้งหมดมันก็เป็นประสบการณ์ของเบลจนถึงวันนี้เนาะซึ่งก็ทำหลากหลายบทบาทเหมือนกันแล้วก็แบบกว่าจะมาถึงวันนี้อะไรเงี้ยอย่างที่เธอบอกว่าตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่เลข3รู้สึกยังไงบ้างกับการก้าวสู่เลข3สนุกดีนะเอาจริงๆสนุกนะมันเหมือนแบบว่าเพิ่งเป็นสาวปะจริงใช่ไหมมันเหมือนแบบว่าฉันก็จะแบบเพิ่งเป็นสาวในเมืองด้วยไม่หรอกเราว่า30มันคือวัยที่เหมือนแบบว่าเราเริ่มกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นกล้าตัดสินใจมากขึ้นหมายถึงแบบมีความมั่นใจมากขึ้นก่อนหน้านี้เราอาจจะเด็กอ่ะเราอาจจะแบบไม่กล้าลงมือทำอะไรหรือจะแบบกลัวคนนั้นคนนี้คิดอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่พอ30เราว่าแบบช่างแม่งกูจะทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าแบบจุดไหนในชีวิตที่ผ่านมามันทำให้แบบอยู่ๆคิดว่าแบบอยู่ๆเรามีความมั่นใจขึ้นมาหรือแบบช่างได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเราช่างได้มากขึ้นเว้ยหมายถึงเหมือนแบบคือเอาจริงอย่างกูเห็นมึงดูเป็นคนที่ไม่แคร์ใครเลยเว้ยแต่ว่าฉันแบบว่าใช่คือฉันเห็นคือฉันอยู่กับแกมานานใช่ป่ะฉันก็จะรู้ว่าแบบมึงเป็นคนที่เหมือนแบบว่าไม่คิดเยอะไม่คิดอะไรแบบแล้วแบบมึงก็ทำนั่นทำนี้ได้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันนี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่าก็แค่มีความมั่นใจรู้ความต้องการของเราแล้วก็ทำไปถ้าสมมติว่ามันดูไม่ถูกต้องเดี๋ยวก็คงมีคนมาบอกเราเองแต่ถ้าเราไม่ลองทำเลยหรือเราไม่ถามอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เกิดอะไรมันก็ไม่ได้เกิดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่าก็ช่างมันเถอะใครจะคิดอะไรก็คิดเรารู้ดีว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยจริงแล้วก็แบบถ้าทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครอย่างที่เธอบอกใช่เงินเราแล้วก็แบบ
เราอยากทำก็ทำเหอะใช่ถ้ามันเดือดร้อนมากก็ลองมาคุยกันดีว่าเดือดร้อนอะไรเข้ามาเลยนะคะที่เบลนะคะ แล้วแบบตอนเด็กๆเรามอง30 ปีเป็นยังไงแล้วพอตอนเนี้ยมันเป็นยังไงตอนเด็กๆรู้สึกว่าแก่มาก รู้สึกว่าแก่เลยเพราะว่าอย่างแม่เราอ่ะแม่เรามีเราตอน28นะเด็กมากแล้วตอนเนี้ยกู30แล้วกูเป็นเหมยลี่ละ ตอนเด็กเราก็จะเห็นโหดูรถไฟฟ้าใช่ปะพี่เขา30พี่เขาไม่มีแฟนทำไมมาดูแบบหดหู่ดูเดสเพรสจังเลยวะกูโตมาเป็นเหมยลี่เหมือนกันเลย เหมยลี่ที่เหมยลี่แต่กูยังไม่30กูมีเวลา2 ปีกูอาจจะแต่งงานก่อนหน้านั้นก็ได้หรอ แต่ว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบเป็นวัยที่แบบดูโตแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราก้าวเข้าวัยนี้จริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็โตตามวัยนะคือเราก็มีความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่แต่เราก็ยังมีมุมเด็กของเราอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้มุมเด็กของเราหายไปด้วยอ่ะเรารู้สึกเหมือนแบบเราชอบมุมเด็กของเราอะไรเงี้ยถ้าบอกกับตัวเองตอนแบบ20จะบอกว่าอะไรออกไปใช้ชีวิตเยอะๆออกไปเที่ยวเยอะๆออกไปเมืองนอกเยอะๆเป็นสิ่งที่เสียดายที่สุดตอนช่วง20เพราะว่าทำแต่งานเสียดายมากเสียดายจนรู้สึกเหมือนแบบปีหน้าอยากจะแบบออฟตัวเองไปเรียนสัก3 เดือนที่อังกฤษเพราะว่ามันจะได้ใช้ชีวิตอะเราแค่รู้สึกแบบสุดท้ายชีวิตมันไม่ได้แค่งานกับเงินอะมันคือการที่เราออกไปเจอโลกกว้างออกไปเจอนั่นเจอนี่อะไรเงี้ยแล้วการที่เราได้พวกนั้นกลับมาเราว่ามันแบบมันสำคัญมากๆกับตัวเรานะคือถ้าเรามีโอกาสอีกอ่ะเราก็อยากจะแบบว่ามีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตเมืองนอกสักแบบหลายๆเดือนอะไรเงี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีไงจริงทำไมอยู่ๆทำไมถึงแบบรู้สึกว่าแบบถ้า20อยากจะแบบไปเที่ยวเยอะๆอะไรเงี้ยคือในตอนที่เรา20อ่ะมันเป็นช่วงที่เราทำแต่งานเว้ยแล้วมันเป็นช่วงที่เพื่อนเราอ่ะเรียนจบแล้วทุกคนอ่ะไปเรียนต่ออังกฤษหมดเลยแบบทั้งกลุ่มอ่ะไปกันหมดเลยแล้วตอนนั้นน่ะไม่ได้เห็นความสำคัญของการไปเรียนเมืองนอกรู้สึกว่าเรามีโอกาสที่ทำงานเราก็อยากทำงานอะไรเงี้ยจนการที่คนไม่ได้ไปเที่ยวหาประสบการณ์เมืองนอกอ่ะเรารู้สึกว่าแบบความรู้รอบตัวมันอาจจะแบบน้อยกว่าคนอื่นนิดนึงอันนี้ส่วนตัวนะอันนี้คิดเองอะไรเงี้ยแล้วก็พอในช่วงที่แบบงานดรอปลงเรามีโอกาสได้แบบไปเที่ยวมากขึ้นไปอังกฤษไปนู่นไปนี่แล้วแบบโหแม่งโคตรเปิดโลกเลยอ่ะคนที่นั่นคือแบบแม่งเก่งกันมากเลยแล้วรู้สึกแบบเราเสียดายจังเลยอะที่ทำไมเราไม่ได้มาเรียนที่นี่1 ปีในวัยที่เราควรจะได้เรียนวะอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าอยากจะไปใช้ชีวิตที่เมืองนอกเหมือนกันเพราะไม่ได้มีโอกาสได้มีชีวิตเมืองนอกวัยเด็กเหมือนเพื่อนๆเลยแต่คนอื่นก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเธอนะในวัย20อะไรเงี้ยแบบได้มีโอกาสทำงานอะไรเงี้ยใช่ก็ถ้ามองกลับไปก็อาจจะเป็นอะไรประมาณนั้นมันก็ต้องได้อย่างเสียอย่างใช่แต่รู้สึกว่าจริงๆอะไรที่เราตัดสินใจไปแล้วก็น่าจะดีที่สุดเสมอแล้วล่ะใช่แล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบอยากทำอะไรรู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรกับใครอ่ะทำไปเลยคือล่าสุดมีคนบอกว่าเหมือนแบบเหมือนเราว่าเราจะเป็นคนที่แบบมี boundary ของเราอยู่นิดนึงอ่ะแล้วเรามีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะไปทำหรืออยากจะคุยกับคนนึงอะไรเงี้ยสมมุติว่าเราชื่นชอบคนนึงมากแต่เราแบบไม่กล้าไปฟอลเขาเพราะเราก็คือซัมวันแต่เขาคือซัมวันเหมือนกันแหละแต่ว่าเราก็รู้สึกเหมือนแบบมีอีโก้นิดนึงมีอีโก้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนบอกว่าก็แค่ตามเขาก็จะรู้ว่าเราชอบเขามันก็ดีใจเราว่าทุกคนล้วนดีใจหมดแหละที่มีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคงั้นทุกครั้งที่เราเจอคนที่เรารู้สึกแอดมายอ่ะเราจะบอกเขาว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเราติดตามดูคอนเทนต์อยู่นะดีมากๆเลยแบบ keep going อะไรเงี้ยพอเราได้เจอคนนึงแล้วเราพูดไปอย่างนั้นอ่ะคือเขาก็ดีใจนะแบบเขาก็ดีใจอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าหลังจากเนี้ยรู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรกับใครที่เป็น appreciation ให้เขาหรือว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบ fulfill เราที่มันแบบ juicy เราอ่ะเราก็จะทำฟอฉันได้นะขอไปอันฟอก่อนนะ ลงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะลงนั่นลงนี่กดไลค์ด้วยนะคะ กดดูหน่อยเพิ่ม engagement เมนนิดนึง
เดี๋ยวไปทำให้ โอเคขอบคุณค่ะเนี่ยแหละเพื่อนกันต้องอย่างงี้ ช่วย engage เพื่อนกันต้องช่วย engage กันค่ะ แล้วนิยามความสำเร็จของเบลคืออะไรถ้าณวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้านิยามคำว่าสำเร็จจริงๆอ่ะอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ว่าแค่รู้สึกว่าหลังจากเนี้ยอยากจะมีความสุขในทุกๆวัน อยากจะทำงานที่เรารักไปเรื่อยๆมีความสุขไม่ป่วยไม่ทุกข์แค่นั้นเลยอ่ะไม่ได้อยากดังเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรแต่แค่อยากทำงานที่เรารักแบบนี้ไปเรื่อยๆและทำมันอย่างมีความสุขทุกๆวันไม่กลับมาน้อยไม่กลับมาร้องไห้อ่ะแค่นั้นคือแบบมีความสุขแล้วอ่ะเพราะว่าในวันที่บางวันที่แบบเราป่วยอ่ะคือมันรู้สึกแย่มากอ่ะกูไม่อยากป่วยอ่ะเพราะกูต้องทำงานอ่ะก็เลยรู้สึกแบบโอเคนิยามความสำเร็จอาจจะยังไม่ได้แต่นิยามความสุขก็คืออยากจะแบบมีความสุขในทุกๆวันซึ่งมันยากนะเว้ยการที่จะมีความสุขในทุกๆวันอ่ะไม่ง่ายนะจริงทำได้ปะก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ฉันน่ะก็รู้สึกว่าก็มีความสุขเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าก็อาจจะไม่ค่อยแคร์อะไรมากมั้งก็จริงแต่ว่าฟังดูเป็นคนที่มีความสุขหรอก็พยายามรู้สึกว่าแค่นั้นก็แฮปปี้แหละแบบว่าอาจจะยังไม่ได้ต้องถึงแบบรวยจัดหรืออะไรที่แบบสำเร็จแบบแต่งงานแต่ว่าหมายถึงว่าแค่แบบทุกวันมีความสุขก็แฮปปี้ละเข้าใจพอ30อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นวัยที่โอเคหลายคนจะเริ่มรู้สึกกดดันมันมีความกดดันไหมในวัยเนี้ยมีอยู่แล้วยังไง30อ่ะยิ่งไม่ได้อยู่บ้านแล้วด้วยอ่ะเหมือนมาใช้ชีวิตคนเดียวมันก็ต้องแบบต้องรับผิดชอบอะไรตัวเองมากขึ้นต้องแบบโอเคกูต้องหาเงินมากขึ้นแล้วเพราะว่าค่าแอร์ค่าไฟค่าอพาร์ตเมนต์กูต้องแบบเป็นคนออกเองแล้วอะไรเงี้ยอยู่บ้านก็เราก็ไม่ต้องออกอะไรเงี้ยก็ถามว่าอะไรนะกดดันไหม แล้วแบบว่าเราแบบแก้ไขสิ่งนี้ยังไงอะไรอย่างงี้กดดันแล้วก็แก้ไขตอนเนี้ยด้วยการลองพบจิตแพทย์ จบไม่แล้วแบบหมายถึงว่าจริงแต่ว่าจริงหมายถึงว่าถ้าเราแบบมีเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไปปรึกษาจิตแพทย์ได้ใช่โอเคคืออาจจะเล่าให้ฟังที่เราไลน์ถามฟังเนาะคือมันมีช่วงเนี้ยที่เราแบบดาวๆแล้วก็แบบอยู่ดีแล้วก็จัดการตัวเองไม่ได้ manageable ในร่างกายเราคือแบบคือไม่ได้เลยแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้ช็อตอะอยู่ดีก็ช็อตขึ้นมาเว้ยแล้ววันนั้นโทรคุยกับผู้จัดการพอดีเขาก็มาหาก็มาคุยมาปรับทุกมาอะไรใช่ปะทีเนี้ยคือการที่เราได้คุยกับผู้ใหญ่กว่าหรือว่าเพื่อนๆรอบกายอะมันก็โอเคมันได้ระบายอะแต่สุดท้ายเราว่าการได้คุยกับแบบจิตแพทย์อะมันตรงจุดมากกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องแก้ยังไงเว้ยเราก็เลยบุ๊กออนไลน์ไปลองดูซิว่าการไปหาจิตแพทย์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ลองเล่าปัญหาของเราให้เขาฟังเขาก็ฟังเราก็แบบคือเขามีคำพูดที่ไม่มีใครสามารถถามเราได้แบบเขาอะทั้งที่เราแบบถามเพื่อนๆรอบตัวมาแล้วอะก็ไม่มีใครพูดแบบเขาพอเขาพูดวนๆไปเรื่อยเราก็แบบมันแอบสบายใจนะมันแอบดีเหมือนกันนะที่มีเหมือนเพื่อนอีกคนนึงที่เขาเป็นนักจิตแพทย์อะเป็นนักบำบัดอะมาคุยกับเราเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบจริงๆการพบจิตแพทย์มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบเฮ้ยอยู่เป็นอะไรคือเราไม่ได้เป็นอะไรเว้ยเราว่าเรา totally fine แต่เราแค่รู้สึกว่าในวันที่ดาวเราแค่อยากหาอีกคนนึงอ่ะที่เขามีความรู้มากพอเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยที่เขาแบบเรียนเรื่องนี้มาเราอยากปรึกษาคนนี้โดยตรงอะไรเงี้ยแค่นั้นเองมีคำพูดอะไรที่จำได้ปะที่รู้สึกว่าฟังแล้วแบบรู้สึกดีเขาก็จะถามว่าแล้วเบลคิดว่าสิ่งที่เบลทำอ่ะมันแย่มากไหมเหมือนเขาจะถามเพื่อให้เราตอบอ่ะให้เรารีเฟกเราก็บอกว่าก็ไม่นะคะดีเลยครับงั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวแบบให้การบ้านไปรีเฟล็กนะอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยจำไม่ได้ละแต่ว่าเราว่าเขาก็จะมีคำพูดบางคำพูดที่ไม่ได้ปลอบเราแล้วก็ไม่ได้ด่าเราแต่เป็นการเหมือนแบบถามเชิงลึกเข้าไปข้างในว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มึงเครียดอยู่อ่ะมันเกิดจากอะไรแล้วเขาจะสามารถแก้ยังไงได้บ้างI see ใช่ซึ่งตอนนี้ก็คือกำลังแบบก็เป็น challenge อยู่แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากแบบหาเป็น daily ขนาดนั้นอยากจะพยายามเหมือนแบบ
แก้ให้จบให้หายแล้วก็ไปต่อไม่อยากแบบว่าไปหาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเก๋ซึ่งก็ที่เธอบอกว่าก็พยายามหาความสุขเล็กๆในแต่ละวันใช่ใช่และอย่างพอตอนเนี้ยค่ะมุมมองความสัมพันธ์คนรอบตัวอะไรเงี้ยเธอมีมุมมองยังไงบ้างกับอย่างแบบครอบครัวตอนนี้คือแบบบริหารความสัมพันธ์ยังไงหรือว่าตอนเด็กๆเป็นยังไงแล้วตอนนี้คือมุมมองต่อสิ่งเนี้ยเปลี่ยนไปไงบ้างเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์กับครอบครัวเราช่วงเนี้ยดีขึ้นกว่าสมัยก่อนดีขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เราย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเหมือนเขารู้ว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้แล้วเขาจะไม่ค่อยแบบตามไม่ค่อยอะไรและเหมือนก่อนอันนี้เวลาอยู่ด้วยกันมันก็จะมีความทะเลาะกันคนในบ้านเนาะมันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่จะแบบทะเลาะกันแบบบ่นอะไรอย่างเงี้ยพอคนมันห่างกันพอกลับไปมันก็จะคิดถึงกันมันก็จะมีแต่แบบสิ่งดีๆให้กันอะไรเงี้ยไม่จะไม่มีแบบบ่นไม่มีอะไรก็จะแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับพ่อแม่เราณตอนเนี้ยในวัยนี้ของเราค่อนข้างดีแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสอยากจะพาเขาแบบไปเที่ยวทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเขาก็เริ่มอายุเยอะกันแล้วจริงอะไรอย่างกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนิยามคำว่าเพื่อนต่างออกไปไหมจากตอนเด็กๆจริงๆเราว่าก็คล้ายๆเดิมหมายถึงเราว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ทุกคนอาจจะคิดว่าเราแบบรู้จักคนนั้นคนนี้เยอะแต่มันแค่แบบรู้จักแต่ว่าไม่ได้มักจีส่วนใหญ่เราก็จะแบบมี close friend แค่ไม่กี่คนเจอกันไม่กี่คนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบเราพอใจตรงเนี้ยแต่เราก็เคยพยายามที่จะไปหาเพื่อนใหม่นะลองแบบไปที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเราชอบคนกลุ่มนี้ไหมเราฟิตอินกับเขาไหมถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ฟิตอินแล้วแค่กลับมาในจุดที่เราสบายใจอย่างเช่นมึงเป็นต้นกูเป็นจุดที่สบายใจหรือเปล่าจุดที่ไม่สบายใจเลย อยากให้ไปอยู่ไกลๆเรื่องมันเศร้านะคะถ้าส่วนใหญ่แบบเพื่อนๆก็เจอแค่ฟรังพีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็สุดท้ายมันอยู่แค่เนี้ยแบบอาจจะไม่ได้ต้องเจอบ่อยแต่แค่แบบรู้ว่าแบบยังไงก็แบบก็ยังมีตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วโทรศัพท์บ้างตอบไลน์บ้างฉันก็ตอบตลอดแล้วอย่างถ้าในมุมคนรักอย่างเงี้ยเธอมีมุมมองต่างออกไปจากตอนเด็กๆป่ะหรือว่าแบบมีภาพในหัวจินตนาการไหมว่าชีวิตจะเป็นยังไงจะแต่งงานหรือยังต่างไปเยอะเลยเรื่องความรักเหมือนหลังจากที่แบบเจอความรักมาแบบหลายรูปแบบอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าแต่ละคนก็คือมีคาแรคเตอร์ที่แบบไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าณตอนเนี้ยเราอยากได้คนที่เข้าใจเราจริงๆแล้วเป็นแบบ emotional support ให้เราได้จริงๆเพราะว่าแบบคือ you never know ว่าอยู่ดีแบบตื่นมาแบบกูจะเป็นบ้าอะไรคือมึงต้องรับให้ได้เพราะว่ามึงต้องรู้ว่าแบบกูอยู่กับสิ่งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือแบบสำหรับเราการที่จะมีความรักที่ดีที่มั่นคงไม่ต้องเป็นคนที่แบบรักเราที่สุดก็ได้แต่ว่าต้องเป็นคนที่เข้าใจเรามากที่สุดเพราะสุดท้ายอยู่กันไปกันมาเราว่ามันคือตัดเรื่องความรักไปมันคือแบบความผูกพันและความที่สบายใจที่มีคนนี้อยู่เห็นด้วยปะเห็นด้วยเห็นด้วยหมายถึงว่าก็รู้สึกมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นคนที่อยู่ด้วยกันใช่ไอ้คำว่ารักมันก็คงยังมีอยู่แหละแต่ว่ามันก็คือเหมือนมันอยู่ในแล้วสุดท้ายพออยู่กันไป10-20 ปีมันคือความผูกพันแล้วมันคือความอดทนมันคือความที่แบบคนสองคนต้องแบบเข้าใจกันแล้วก็เป็นทีมเดียวกันเราเชื่อเรื่องการที่แบบเป็นทีมเดียวกันไว้ของคู่รักI see แล้วตอนนี้แบบว่าเจอหรือยังคะก็เจอฟรังไงคะ ฟรังก็มีผู้ชายมามักจีตั้งเยอะเอางี้เดี๋ยวให้รายการเขาดูกันนะคะว่าใครจะแต่งงานก่อนกันระหว่างเบลกับฟรังอันนี้มาดูกันนะคะใครเบลกด1ใครฟังกด2แล้วชนะได้อะไรชนะได้โยนดอกไม้ที่งานแต่ง ของเบลไม่ก็ฟังมาดูกันนะคะว่าใครจะแต่งงานก่อนกันหรือว่าเราจะจับมือกันไปที่รีไทร์โฮมฉันไม่อยู่กับเธอ อยู่ด้วยกันเลยดีจับมือไปบ้านแต่จริงเวลาไปไหนฟังจะต้องพักกับเบล เพราะว่าแบบมันแบบคล้ายๆกันแล้วดีป่ะที่ได้พักด้วยกันก็ดี
นี่รู้สึกว่าแบบไม่กดดันเดีย ถามกูบ้างไหมอะ ถามแบบอาบน้ำหน่อยล้างหน้านิดนึง ไม่เพราะเบลมันก็แบบ มันก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองขนาดนั้นหรอก ถือว่าเป็นสองคนที่อยู่ด้วยกันได้ ถูกต้องค่ะ เป็นคนชิลๆง่ายๆแล้วกัน ชิลๆ เอางี้ ใช่ เป็นคน ใช่ easy going เนาะ ใช่ สบาย สบาย โอเคแล้วอย่างแบบความสัมพันธ์กับเพื่อนอะไรเงี้ยตอนเนี้ยมุมมองเป็นยังไงบ้าง เราว่าแต่ก่อนเราเป็นแบบ people pleaser เว้ยเหมือนเราว่าฟังก็น่าจะรู้ว่าสมัยก่อนเราจะแบบอะไรก็ได้คล้อยตามทุกคนแบบ แล้วก็มีความเกรงใจจะแบบต้องไปใช่ไหมเขาจะอย่างนี้จะเอาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ people pleaser มากจนเหมือนแบบมันก็จะเป็นจุดของมันที่มัน please คนอื่นเยอะจนมันมาแบบกระทบตัวเราเองอะเหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับการที่ไปอยู่ตรงนั้นเลยเหมือนเราเริ่มรู้ใจตัวเองมากขึ้นแล้วแหละก็เลยพยายามเหมือนแบบฟิลเตอร์สิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากทำเราไม่อยากเจอเราไม่อยากคุยออกไปอะไรเงี้ยมันก็เลยดีขึ้นคุยกันมายาวนานแล้วก่อนจะจากกันไปมีอะไรอยากแบบส่งท้ายหน่อยไหมฝากถึงคนที่กำลังจะเข้าสู่วัย30เหมือนกันไหมอะไรเงี้ยฝากถึงฉันหน่อยก็จะบอกว่าไม่ต้องไปกดดันตัวเองอะไรมากมายหรอกใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันก็พออันนี้คือบอกตัวเองด้วยนะเพราะว่าตัวเองก็พยายามที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่คือเข้าใจว่ามันยากมากสำหรับในวัยนี้ที่จะมีความทุกข์ที่จะมีเรื่องที่ต้องคิดหรือว่าเรื่องกดดันน่ะจะบอกว่าแบบว่า you're not alone ยังมีอีกหลายคนที่แบบประสบภาวะแบบนี้อีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นคือก็ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเซตโก้ของตัวเองให้ชัดไว้แล้วเดี๋ยวเรารู้สึกว่ายังไงแล้วอ่ะทุกคนก็จะดีขึ้นในทุกวันค่ะไม่ต้องไปกลัววัย30ค่ะมันสนุกเย้ฝากผลงานสุดท้ายละจริงๆค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่อง Claire Bell ด้วยนะคะที่เพิ่งออนจบไปนะคะก็สามารถไปดูได้ที่แอปวันดีนะคะฝากตัวละครนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องอะไรต่อไปในปีหน้าก็ฝากติดตามได้ทุกช่องทางในเขมมิสราได้เลยค่ะเย้สุดท้ายขอบคุณเบลมากนะคะที่วันนี้มาขอบคุณพูดคุยกันนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะได้ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบเลยค่ะถ้าชอบแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยว่าได้อะไรจากคลิปนี้หรือรู้สึกยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะจะกลับมาทำ YouTube อีกป่ะเนี่ยไม่อาจจะดูอีกทีฝากช่องเบลไว้ด้วยนะคะจริงๆเราออกกับเบลบ่อยละไม่บ่อยมากแต่ว่ามีตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่สามารถย้อนกลับไปดูได้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะใช่ตอนนั้นเรายังแบบเด็กกินเผ็ดจริงโคตรปัญญาอ่อนไม่น่ารักใช่ปะไอตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะโตละ